สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องตุลิทอยวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูการประกอบเรือพิฆาตจากประเทศอังกฤษนะครับตัวนี้จะเป็นเรือในชั้นโอคาร์ดสเกล 1/700 ของทามิยานะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปรับชมกันเลยครับโอคาร์ดกล่องนี้เนี่ยเขาให้เรามา2ลำนะครับถือว่าคุ้มค่ามากเลยกับราคา300นิดๆนะครับเริ่มต้นมาเนี่ยผมได้ทำการเจาะรูหน้าต่างนะครับเพราะว่าตัวนี้เขาไม่ได้เจาะมาให้เราต้องเจาะเองนะครับก็จะอาศัยอ้างอิงรูปจากหน้ากล่องนะครับโดยผมจะใช้เป็นเข็มหมุดนี่แหละครับเจาะ
อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะไปทำสีกันครับผมใช้เป็นสี Royal Light Grey XF80 ในการทำสีเรือนะครับก็หลังจากที่เราทำสีเสร็จแล้วนะครับก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ติดตั้งราวเรือเพิ่มเติมครับตัวนี้จะไม่มีแถมมาให้ในกล่องนะครับเราต้องหาซื้อเอาเองผมใช้เป็นเคลียร์เงาของ Red Fox นะครับในการเคลือบชิ้นงานก่อน1ชั้นเพื่อที่จะไปทำเวทเทอร์ลิงต่อไปครับขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเวทเทอร์ลิงนะครับในส่วนของการเวทเทอร์ลิงเบื้องต้นเนี่ยผมได้ทำคลิปวิดีโอแยกไว้แล้ว1คลิปนะครับผมเดี๋ยวยังไงผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับในส่วนของวิธีการติดดีคอร์เนี่ยผมก็ได้ทำคลิปแยกไว้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับ
ผมใช้เป็นเคลียร์ด้านของเลแลนนะครับในการเคลือบด้านปิดงานครับนำเส้นผมมาทำเป็นสลิงขึงเสาเรือครับตอนนี้ผมก็ขึงสลิงเรียบร้อยแล้วนะครับก็เล่นเอาปวดตากันเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับการประกอบเรือชั้นโอคาสจากประเทศอังกฤษอีกลำหนึ่งเนี่ยตอนที่ผมทำลายพรางผมไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของผมอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณครับ